พี่จะมารีวิวนะคะตามมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะนี่ดูเราถือทุกคนวันนี้สวยมากมาดูตรงนี้สิก็จะเป็นแบบโซนที่เราจะอาบน้ำตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องส้วมเดี๋ยวค่ำอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำคือแบบปิดด้วยตามมาต่ออันนี้ก็จะเป็นกระจกอันนี้เป็นเตียงนอนที่นุ่มสบายและตรงนี้ก็จะลงตามมานะคะนี่สวยมากเลยนะคะทุกคนนี่นุ่มมากเลยค่ะวันนี้ขอส่วนแป๊บนึงนะคะทุกคนว้าว ตามมาค่ะ ทุกคนมองข้างล่างสิคะดู แล้วก็มาดูตรงเก้าอี้ตรงนี้สิคะก็จะเป็นนั่งพักผ่อนแล้วก็มีแบบให้ภูเขาโอเคตามมาค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายวันนี้ก็อย่าเพิ่งจบแล้วค่ะ